จ้าทุกคนสมตำทะเลจ้าเผ็ดแซ่บๆกินกับมีผักถั่วกับผักบุ้งมาจ้ามาเด้อยวนน้ำลายคนเด้อมีมีจ้ะเส้นหมี่มาเดี๋ยวกินกันกุ้งจ้ะเผ็ดอยู่ลูกชิ้นจ้ะเอามะเขือเทศหอยจ้ะหอยขอตัวเจ้าครูด้วยจ้ะแป๊บเดียว
อจะเด้อเฮ็ดลืมที่จู้ปลาหมึกเผ็ดแล้วจ้าไปแล้วจ้าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อจ้าเด้อเจอกันใหม่จ้า